เธอไปว่าออบรีมาเหรออย่าใจดำนักสิเธอป่วยเพราะว่าเมื่อวานฉันอยู่กับเธอนะขอแท็กแฟ ดี น สุดๆเลยตอนนี้ลูก้าได้ยินฉันด่านางเลยคิดว่าฉันเป็นนางมารร้ายแต่ฉันรู้ตัวแล้วว่าออบรีพูดถูกลูก้ายังมีใจให้เธออยู่จริงๆเพราะว่าถ้าไม่ได้รักเขาคงถามฉันว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่รีบออกมาปกป้องเธอเร็วขนาดนี้ลูก้าฉันว่าเราเลิกกันเถอะเพราะเห็นอยู่ว่านายยังรักออบรีอยู่แล้วฉันก็เดินผ่านไปอยากถามข่าวเจ้าเป็นจังใดคนที่เจ้าตามไปเขาบังแงงดีบ่ล่ะ